ผมจะมานำเสนอในเรื่องของต่อมลูกหมากนะครับโรคต่อมลูกหมากเนี่ยมีงานวิจัยนะครับรายงานว่าในประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกาคนยุโรปจะเป็นกันเยอะมากนะครับปีหนึ่งมีคนตายจากมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่า 30,000 คนต่อปีนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นเนี่ยก็หลายแสนคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าไฟอัลฟารีดักเตสไทมีไทป์1ไทป์2นะครับนี่เป็นไทป์2นะครับไทป์2ก็จะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ยการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโตขึ้นเมื่อขยายตัวโตขึ้นเนี่ยจากไอแบลดเดอร์หรือกระเพาะปัสสาวะลงมาแล้วก็มันจะมีต่อมลูกหมากมันมีสายผ่านไปทางต่อมลูกหมากเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้กระเพาะจากน้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกมาผ่านทางอันนี้ออกไปได้นะครับก็ทำให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอยปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่อายุ40 ปีหรือ50 ปีนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่อายุ50เข้า60 ปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทวีคูณเมื่ออายุถึง60ถึง70 ปีน่าจะมีเป็นมากถึงคิดว่าต้องมี 70% ถึง 80% ของคนที่เป็นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแล้วตัวนี้เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนก็คือสารเป็นสารพวกกลุ่มพวกแคโรทีนอยด์หรือแคโรทีนนะครับซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศนะครับหรือว่าในฟักข้าวหรือว่าในแม้แต่แตงโมนะครับเราก็มีไลโคปีนในสารของเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่นซิงค์วิตามินดีนะครับช่วยทำให้การไอต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเนี่ยไอตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันเล็กลงมันไม่มาอินเตอร์เฟียร์หรือไม่มามีผลต่อไอตัวต่อมลูกหมากก็จึงทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กลงมาปกติพอเล็กมาปกติการขับถ่ายของเราการปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้น